นี้โลเท่าไหร่เจ้าเจ้าอ่ะเจ้าเนี่ยยังเดี๋ยวไปโทรมาดูใช่มาได้ก็กินเบิ้ลเป็นไห้เดี๋ยวไปกินเบิ้ลอีกจ้า There's also you can see all the Thai imported product chicken. So here you have your meat and your pedicure.